นี่คือน้ำตกยักษ์ท่ามกลางป่าใหญ่ของจังหวัดกำแพงเพชรที่น้ำมาแล้วนะครับในปีนี้น้ำตกคลองลานน้ำตกใหญ่ที่ชาวกำแพงเพชรรู้จักกันดีครับความสูงของน้ำตกคลองลานเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะอยู่ที่ประมาณ100เมตรด้านล่างเป็นแอ่งที่สามารถลงเล่นได้ซึ่งคนก็จะชอบไปถ่ายรูปมุมนี้นะครับจะบอกว่านี่เป็นหนึ่งในน้ำตกเมืองไทยที่ผมชอบมากๆนะครับด้วยความที่เดินทางง่ายจอดรถไม่ไกลเดินเข้าไปนิดเดียวก็ถึงตัวน้ำตกเลยแล้วก็จะมีมุมลำธารให้ลงเล่นลงชิลได้ท่ามกลางธรรมชาติสุดๆครับแล้วปีนี้ฝนตกชุกนะครับน้ำเลยเยอะตั้งแต่เดือนพฤษภาเลยใครไปมาบ้างแล้วครับช่วงนี้เจอแบบไหนมาคอมเมนต์บอกไว้หน่อยแล้วกันครับ